ไม่ใช่ allergy นะคะวันนี้มาสอน basic science อ่ะ immune response ฟังชื่อเรื่องแล้วเป็นไงคะเรียนตอนบ่าย3 โมงหลับตั้งแต่ยังไม่เข้าห้องเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขี้เกียจอาจารย์ก็ไม่เอาละเดี๋ยวหมอหลับดูการ์ตูนแต่ดูการ์ตูนในห้องเย็นๆก็หลับได้นะหมอโอเคหมอเคยคิดไหมว่าเรามี immune response ทำไมเรา response อะไรต้องถามตัวเองก่อนเชื้อโรคในโลกนี้เรามีศัตรูมากมายถูกไหมคะโดยเฉพาะในโรงพยาบาลบนเก้าอี้นี่มีไหมมีเพื่อนข้างๆหมอมีไหมเพื่อนข้างๆหมอเป็นศัตรูของหมอ โอเคนะทีนี้เนี่ยหมอคิดว่าตอนเราเรียนนี่เราถูกสั่งให้ท่อง T เซลล์ B เซลล์ antibody NK เซลล์ถามจริงๆรู้เรื่องไหมตอบมาเลยไม่เกรงใจไม่รู้เรื่องเพราะจริงๆเนี่ยกว่าจะเข้าใจนะคุณหมอมันยากหมอเรียนอะไรไม่รู้ลอยอยู่ในอากาศจับตัวได้ไหมไม่ได้เชื้อโรคก็ไม่เห็นสั่งว่ากินกันมันกินยังไงว่ามองไม่เคยมองเห็นวัดรีแอคชั่นก็เป็นระบบน้ำซีโร่ก็ไม่รู้เรื่องจริงๆมันเป็นระบบที่เข้าใจยากมากจนกระทั่งมันเริ่มแอนิเมชันการอัปโหลดมันดีขึ้นและเร็วเนี่ยมันค่อยเปิดโลกของการสอนอิมมูนค่อยง่ายขึ้นหน่อย objective นะคะปัจจุบันนี้เวลาสอนมันขึ้นต้องด้วย objective immune response เรียนอะไรก่อนเรียน normal นะปกติหมอเรียน immune response normal immune response ก็คือมีระบบเซลล์มีระบบ humoral มีระบบ complement มีระบบ phagocytosis อาจารย์ขอบอกว่าสอนแล้วมันไม่เล้าใจเลยเรียนแล้วมันก็ง่วงเพราะมันไม่รู้จะเรียนแบบแล้วยังไงอะแต่จริงๆอันนี้เราเรียนเอาไปใช้ดีกว่าเรารู้แล้วว่ามันต้องกำจัด infection ให้เราก็เรียน immune response ของ bacterial infection เราจะได้รู้ว่าบรรดาหมอเม็ดทั้งหลายเวลายูทิสเซปซิสร่างกายมันช่วยตัวเองอยู่มันช่วยยังไงแล้วเด็กคนไข้เด็กของจะติดไวรัสเนี่ยไวรัสมันทำอะไรกับเด็กคนไข้อยู่แล้วหมอจะช่วยเขายังไงพาราไซต์สมัยนี้ไม่ค่อยมีก็เรียนก็เหลือเวลาแค่5 นาทีเรียน normal เสร็จก็เรียน abnormal แล้วกัน abnormal เนี่ยจริงๆมันมีแค่3 อย่างเมื่อกี้ได้ลองถามเพื่อน immune response มันไว้ทำอะไรอันที่1กำจัด infection อันที่2กำจัด cancer cell โอเคไหมคะถ้าไม่กำจัด infection หมอก็ infect ก็ถ้าเป็นโรคพวกนี้ก็เรียกว่า immune deficit ขาดไปถ้าเกิดว่ากำจัด abnormal cell ที่มันแบ่งตัวไม่ได้หมอก็เป็น cancer ทั้ง2 ด้านเป็นอิมมูนไม่ดีนะคือขาดอีกฝั่งหนึ่งทำงานมากไปก็นี่ไงบรรดาไฮเปอร์เซนต์ทั้งหลายก็ตระกูลนี่อาจารย์ดูอยู่กับทีมรูมาโตดูอยู่คือทำงานเยอะไปเธออย่าทำอย่างนี้สิไม่ทำก็ไม่เกิดเรื่องดังนั้นฝั่งนี้พูดง่ายๆก็คือบรรดานี้ก็คือทรีด้วยยากดภูมิพวกขาดก็รีเพลซเข้าไปคอนเซ็ปต์มันง่ายนะคะแต่ว่าจริงๆเวลารักษามันจะมีดีเทลแล้วก็เนี่ยก็บอกไปหมดละabnormal เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูแต่ละเรื่องดูจบก็แยกย้ายกัน normal เมื่อกี้พูดแล้วขอนำเสนอ infection อันแรกคือแบคทีเรียก่อนเหตุผลเพราะมันเข้าใจง่ายค่ะหมอจินตนาการนะไวรัสตัวแค่นี้ไวเซลล์ตัวแค่นี้ไวรัสตัวแค่นี้หมอตัวเท่านี้มดอยู่ที่พื้นหมอเห็นไหมไม่เห็นนี่คือความคิดของไวเซลล์กับไวรัสถ้าเป็นมือถือตกที่พื้นเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความคิดของไวเซลล์กับแบคทีเรียแล้วเห็นเราทำไงเก็บแบคทีเรียมันกินโอเคเข้าใจแล้วนะแล้วพาราไซต์อาจารย์ตัวเท่านี้แล้วก็มีแบบบิ๊กฟูดไจแอนตัวเท่าเพดานแล้วหมอจะไล่มันไปยังไงต้องมาลุมทิมเดี๋ยวจะให้ดูเหมือนทำอย่างนี้จริงๆนะโอเคเรามาดูอันแรกประมาณโทรศัพท์มือถือกับตัวเราก่อนขอนำเสนอแบคทีเรียและแมคโครฟาจเห็นไหมกินไหมคะหมดไหม
แป๊บเดียวหมดนี่ของจริงนะจ๊ะนี่แหละนี่คือวิธีกำจัดแบคทีเรียทันทีที่ไวท์เซลล์เจอแบคทีเรียไม่ขึ้นกับชาติพันธุ์ของแบคทีเรียเรียกว่า innate immunity เจอปุ๊บทำงานปั๊บแล้วมันรู้จักกันได้ยังไงอันนี้เป็นดีเทลเนาะเวลามัน activate ขึ้นมานะคะเดี๋ยวนี้ฟลูทั้งหลายกับ 3D มันดีมากเลยมันจะเห็นเลยว่าโอ้ยมันเริ่มกินเข้าไปแล้วมันก็แบบว่ากำลังมีการใช้พลังงานทำลายแบคทีเรียเนาะโอเคมันมีวิดีโออีกอันน่าสนใจมากให้ดูเจนเวย์อยู่ไหนอะเคยเห็นแล้วไหมใช่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าขยันไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะให้ดูอันนี้น่าจะใช่อันนี้นะ Neutrophils are white blood cells that hunt and kill bacteria. In this spread, a neutrophil is seen in the midst of red blood cells. Staphylococcus aureus bacteria have been added. The small clump of bacteria release a chemoattractant that is sensed by the neutrophil. The neutrophil becomes polarized and starts chasing the bacteria. The bacteria, bounced around by thermal energy, move in a random path, seeming to avoid their predator. กินยากไหมคะมันเป็นเราก็เข้าใจได้นะแบคทีเรียต้องทำตัวมันไงลื่น Eventually, the neutrophil catches up with the bacteria and engulfs them by phagocytosis. ๆแล้วก็มีหางจะได้ว่ายหนีได้เร็วๆเอาจำได้ไหมตอนเรียนปี2อ่ะไวรูเลนแฟกเตอร์ของแบคทีเรียแคปซูลแล้วก็หางไพไลน์นี่ไงอันเนี้ยเอาไว้หนีไงหนีใครก็หนีไอเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแล้วก็คำถามแรกมันรู้จักกันได้ยังไงคือหมอลองดูซิมันตามเชสซิ่งแบคทีเรียได้ยังไงไม่เคยเจอกันนี่เป็นรักแรกพบหมอต้องจินตนาการนะระบบอิมมูนอยู่ในน้ำไม่ได้อยู่แบบเรารอบเราเป็นอากาศรอบเซลล์เป็นอะไรจ๊ะเป็นน้ำหมอเอาเซลล์ออกมาไม่มีน้ำหล่อเป็นไงจ๊ะเซลล์เป็นไงแห้งตายเหมือนปลาหมอเอาปลาขึ้นจากน้ำไม่ได้หมอเอาเซลล์ออกจากน้ำไม่ได้เช่นกันเซลล์รักษาสมดุลทั้งหมดผ่านเซลล์เมมเบรนแถมเราเป็นตระกูลสัตว์ไม่มีเซลล์วอลด้วยไม่มีอะไรโปรเทคเลยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในน้ำดังนั้นมันปล่อยอะไรจ๊ะถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนปล่อยฟีโรโมนนี่แหละอินเนตมันทำงี้เดี๋ยวจะให้ดูCells of the immune system, such as macrophages and dendritic cells, are the first line of defense in recognizing. In the initial stages of an immune response, the innate immune system recognizes the presence of pathogens and provides the first line of defense. Dendritic cells, which are circulating through the tissues, have the ability to recognize the presence of pathogen-associated molecular patterns, or PAMPs. PAMPs are conserved features of pathogens, such as the lipopolysaccharides, or LPS, which are components of the cell membranes of all gram-negative bacteria. Dendritic cells have the ability to recognize PAMPs through the expression of a family of toll-like receptors, or TLRs. In the case of LPS, it is recognized by one member of the TLR family, TLR4, which is expressed on the surface of the dendritic cell. LPS is transported by the soluble LPS binding protein, LBP, to the surface of the dendritic cell and deposited on the cell surface protein CD14. The presence of LPS is detected by TLR4 through its interaction and recognition
of the LPS bound to CD14. The signal delivered by the TLR initiates maturation of the dendritic cell. The dendritic cell can now migrate to regional lymph nodes and activate the acquired immune response. Cells of the immune system, such as macrophages and dendritic cells, are the first line of defense in recognizing pathogens of various kinds. These cells have developed several kinds of receptors for recognizing different kinds of pathogen-associated molecular patterns, known as PAMPs. There are different classes of these proteins that recognize different types of PAMPs. Toll-like receptors, or TLRs, are composed of multiple leucine-rich repeats that are useful for recognizing various PAMPs. TLRs are membrane-associated proteins. Some are located on the surface of the cell, while others are located on endocytic vesicles, where they survey the degraded contents of pathogens taken up by endocytosis. Each member of the TLR family recognizes different kinds of PAMPs. For example, TLR5 recognizes flagellin, which is a highly conserved constituent of the bacterial flagellum. Bacterial genomes contain methylated CpG oligonucleotide motifs, which are recognized by TLR9 once the genome has been degraded in the lysosome. TLR6 and TLR2 are a dimer that recognize diacyl lipopeptides. TLR1 and TLR2 are a dimer that recognize triacyl lipopeptides. And TLR4 recognizes lipopolysaccharide, LPS, a component of gram-negative bacteria. Like TLR9, TLR3 and TLR7 are located on endocytic vesicles and recognize double-stranded RNA and single-stranded RNA, respectively. When any TLR is activated, it sends a signal to the nucleus by activating transcription factors. Not all pathogens, however, cytosol. There are at least two classes of receptors that can detect pathogens in theเซลล์ที่เราไม่ค่อยรู้จักคือเซลล์ที่เราไม่รู้งงๆคือแมคโครเฟจปัจจุบันตอนนี้วิทยาศาสตร์ของอิมมูโนโลจีเนี่ยไม่ได้สนใจ T เซลล์ B เซลล์นะคะสนใจแมคโครเฟจเพราะว่ามีดบาดแบคทีเรียเข้า RSV อินฟลูเอนซ่าเข้าทางจมูกบนมิวโคซ่าก็เจอแมคโครเฟจก่อนทั้งนั้นนะทั้งนั้นแล้วแมคโครเฟจจะ process ต่อว่าเหมือนหัวคิวจ่ายงานอะว่าไอ้นี่เป็น bacterial response ไอ้นี่เป็น viral response ไอ้นี่เป็นไอ้นั่นเพราะฉะนั้น innate เนี่ยเป็นตัวจ่ายงานของทุกสิ่งตอนนี้นะแต่ว่านี่อาจจะ deep จะอยากให้หมอเข้าใจก่อนว่าเริ่มต้นของ immune response เนี่ยมันเริ่มต้นที่ innate แล้วเราก็มาดูอันนี้ได้เลยAn immune response involves events that unfold both locally at the site of an infection and at more distant sites, such as nearby lymph nodes. We can see the integration of the different parts of the immune response if we follow the course of a typical infection. Most pathogens are kept outside of the body by epithelial barriers, such as the epidermis, and are crossed only when there is an injury or tissue damage. After an injury, bacteria cross the epidermis and establish an infection in the underlying tissue. Phagocytic cells in the tissues, such as macrophages and neutrophils, engulf the pathogen. เข้าใจแล้วใช่ไหมว่ากินได้ยังไงรู้แล้วใช่ไหมว่ามันรู้จักได้ยังไงแบคทีเรียอยู่ตรงนั้นอยู่ในน้ำเปลือกเซลล์เป็นไลโปโพลีแซคคาไรด์ถ้าเป็นกรรมลบไทรเอซิลถ้าเป็นกรรมบวกละลายอยู่ในน้ำค่ะความเข้มข้นเยอะไหมเยอะค่ะหมอมันอยู่ตรงนั้นเหมือนหมอใส่น้ำหอมมานั่งอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นจะแรงที่สุดตรงไหนรอบๆตัวแมคโครฟาจได้กลิ่นมันได้กลิ่นอาจารย์ก็ไม่รู้เพราะว่าไลโปโพลีแซคคาไรด์ความเข้มข้นมันอยู่ตรงนั้นพอมันสติมูลเลตตัวที่1ก็จะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วถามมันรู้จักได้ไง TLR4 ไงคะมันรู้จักกำบวได้ไง TLR5 TLR7 TLR1 ไงคะมันรู้จักไวรัสได้ไงอันนี้จะยากขึ้นไวรัสติดมันก่อนแล้วไวรัสเนี่ยมันบางทีมันไลซ์ในเซลล์ได้มันก็ไปเจอ TLR9 มันรู้จัก
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่รู้จักแล้วบอกแล้วว่ามันมีอะไรเข้ามาในร่างกายเราหลังจากนั้นต่อค่ะนี่ PMN Dendritic cells are also phagocytic and are activated by binding pathogens to leave เนี่ยแล้ว dendritic cell เป็นหนึ่งในตระกูล macrophage หมอตรงเนี้ยเห็นไหมถ้ามันกินไม่หมดนะมันก็จะเกิด the site of infection and migrate to a lymph node. The migrating dendritic cells enter the lymphatic vessels and are collected in a draining lymph node. dendritic cell ไป lymph node เลยค่ะไปกระตุ้น T cell ตรงนั้น In the lymph node, T cells are activated by antigen presented by the dendritic cells, and in turn activate B cells to secrete antibody. Effector T cells and antibody molecules return to the circulation. They leave the circulation again at the site of infection, where inflammatory mediators have induced changes in the blood vessel endothelium. CD4 T cells activate macrophages to become more cytotoxic, while antibody recruits complement to lyse bacteria directly and to opsonize them, enhancing their uptake by phagocytes. In the case of a viral infection, activated CD8 T cells would kill any infected cells present. จบกระบวนการจบไหมคะนะถ้าเกิดว่าแบคทีเรียหมดจบค่ะถ้าแบคทีเรียไม่หมดเป็นไงคะก็อินเฟลมแผลมันยังไม่หายถูกไหมมันก็จะเน่าคือแบคทีเรียมันลงมาในผิวเนี่ยนะคะคุณหมอมันถามว่ามันอยากเข้าร่างกายเราทำไมมันเห็นเราเป็นอะไรของมันหมอมันเป็นโต๊ะจีนแบคทีเรียเนี่ยมันได้สารอาหารจากไหนรอบตัวมันแล้วมันได้มายังไงมันย่อยถูกไหมหมอมีดบาดสแตปเข้าไปในผิวสแตปชอบมากผิวนี่มันอยากเข้าไปนานแล้วนะแต่ว่าแบรีเออร์มันดีวันดีคืนดีหมอชั่วทำกับข้าวเลือดสาดเลยสแตปเข้าไปโอ้โหสำหรับสแตปนี่คือสวรรค์มันก็จะปล่อยเอนไซม์มาย่อยเนื้อเยื่อหมอถ้าไม่มี PMN ไม่มีแมคโครฟาจเนื้อเยื่อหมอเป็นไงคะหมดค่ะค่อยๆเป็นหลุมแต่มี PMN มานะคะอาจารย์ก็บอกก็โชคร้ายเท่าๆกันนะคะหมอเวลามันตายเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่ากินแล้วจะชนะนะคะหมอ PMN หรือแมคโครฟาจบางทีกินแบคทีเรียตายคู่ก็มีค่ะเพราะว่าเมตาบอลิซึมข้างในมันจะสูงมากและการตายแบบนี้ไม่ดีเลยคือระเบิดตายแบบระเบิดเมื่อกี้เดี๋ยวมีไซโทบาติกเอฟเฟกต์ของไวรัสตายแบบอะพอปโตซิสอันนั้นดีถ้าตายแบบระเบิดคุณหมอรู้ไหมในเม็ดเลือดขาวหมอเต็มไปด้วยเอนไซม์ถ้าระเบิดมามันย่อยอะไรย่อยเนื้อนิ้วของหมออ่ะเพราะฉะนั้นหนองเนี่ยมันเป็นอิมมูนรีแอคชั่นนะโอเคเก็ตริดได้ก็จบไปงั้นเวลารักษาบางทียาเข้าไม่ได้ยาไปทำลายเซลล์วอลแบคทีเรียหายอิมมูนจบยาเข้าไม่ได้หมอก็เลยต้องเจาะนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่เราทำภายใต้สิ่งที่หมอนั่งให้แอนติไบโอติกเนี่ยเรากำลังช่วย PMN แมคโครฟาจอยู่นี่แหละถ้าหมอไม่สามารถฆ่าแบคทีเรียได้อิมมูนมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วออร์แกนหมอจะเป็นไงปอดหมอที่เป็นนิโมเนียจะเป็นไงพังฮาร์ทหมอจะเป็นยังไงพังรีนอลแอบเซสหมอจะเป็นยังไงพังหมอลองคิดว่าถ้าตัวเองกลับไปอยู่ในยุคที่ไม่มีแอนติไบโอติกเราจะเป็นยังไง แค่เตตานัสหมอก็ตายแล้วโอเคไหมคะหมอเข้าใจอย่างนี้คืออิมมูนเรสปอนส์ธรรมดาไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยคือทุกอย่างเกิดเป็นตามเวลาวันแรกเจอกันเป็นนาทีจ้าเอ๋กันระหว่างไมโครฟาจกับแบคทีเรียเป็นมินิท PMN chemotaxis ตามมาออกจากหลอดเลือดเป็นชั่วโมงและถ้าเมื่อไหร่ T helper activation เป็น day ดังนั้นชะตาชีวิตหมอ2วันแรกขึ้นกับปริมาณแบคทีเรียขึ้นกับปริมาณการกินเร็วหรือช้าของแมคโครฟาจและ PMN ถ้าแบคทีเรียแบ่งตัวเร็วกว่าเรทการกินเยอะๆหมอจะกลายเป็นไงจ๊ะเซปซิสหมอเข้าใจหรือยังว่าคนไข้ทำไมให้เคโมแล้วนิวโทพีเนียวันรุ่งขึ้นเธอถึงเซปซิสหมอนั่งอยู่เนี่ยอ้าปากสิจ๊ะในปากตอนนี้ในเหงื่อของหมอเนี่ยมีแบคทีเรียเข้าไปอยู่กี่ตัวอาจารย์จะบอกให้ว่าวันหนึ่งเนี่ยนิวโทฟิลเซอร์คูลเลตอยู่ในช่องปากหมอประมาณ3 ล้านตัวหมอรู้ไหมหมอมีแบคทีเรียอยู่ในตัวเนี่ยกี่กิโลไม่ถามเป็นขีดนะอ้าวเดาอันนั้นอาจจะ
เรามาหากันหน่อยเดี๋ยวหลับนี่หลายคนเริ่มสลบแล้วขนาดไม่ปิดไฟเอาน้อยกว่า1 โลโอ้ยเอาเร็วใครสะอาดยกมาน้อยกว่า1 โลไม่เอาแล้วหรอ10 โล1 โลมีไหมคะน้อยกว่า1 โลเอาอะไรดีอ่ะมากกว่า10 โล ก็ไม่มีอีกงั้นอยู่ระหว่าง10คนส่วนใหญ่บอกอยู่ระหว่าง1 ถึง 10น้อยกว่า5 โล1 ถึง 5 โลน้อยนิดนึงเนาะงั้น5 ถึง 10 โลอ่ะแล้วพวกที่ไม่ยกอ่ะมีแบคทีเรียป่ะสเตอร์ไลน์ไม่นะคะเอาฮ่าๆหน่อยแล้วกันมันง่วงนะคะจริงๆเรามีแบคทีเรีย3 โลค่ะหมออยู่ในบาวแต่ปากอ่ะมันเป็นที่แบคทีเรียพินิเตรตเข้าไปเยอะที่สุดเขาเรียกว่าปากเอาเป็นอวัยวะที่สกปรกที่สุดดูจากเซอร์ไวแลนซ์ของ PMN จริงๆคุณหมอนั่งอยู่เนี่ยมันจะมีไมโครทรมาเล็กๆแบคทีเรียก็เก่งแทรกเข้าไปในมิวโคซาปกติได้แต่มันน้อยค่ะหมอแมคโครฟาจกินทันเพราะฉะนั้นมันเลยไม่กระตุ้น T เซลล์โอเคไหมคะถ้ามันเยอะคืออย่างนี้ค่ะหมอทุกอย่างมันเกิดพร้อมกัน 1. แบคทีเรียเข้าไปแมคโครฟาจจะเจอก่อนส่งไซโตไคน์ไปเรียกนิวโทรฟิลออกมาที่บริเวณนั้นกินยังไม่หมดเดนเดติกเซลล์มันก็กินพร้อมแมคโครฟาจนะหมอแล้วมันก็วิ่งไปที่ลิมโนดตอนนั้นเลยแต่ว่าโคลโนเอ็กซ์แพนชันของ T เซลล์มันต้องใช้เวลาในการแบ่งตัวกว่าจะได้โคลโนเอ็กซ์แพนชันเต็มที่แอนติบอดีก็ประมาณ4 วันหมอเคยรู้ไหมล่ะว่าทำไมเดงกีต้องช็อก4 วันเพราะเป็นวันที่ T helper cell สูงสุดไซโตท็อกซิก T สูงสุดฆ่าไวรัสที่อยู่ในเซลล์ตายหมดพร้อมเซลล์ของเรามันไม่เห็นนะมันทำลายเซลล์ดังนั้นเดงกีเนี่ยไปหมดค่ะหมอเวสเซลหมอจริงๆสภาพวันนั้นเหมือนวัสคูไลติสซีโรซาของหมอมันก็เลยลีกเข้าในพลูล่าและในเพอริโตเนียน้ำรั่วหมดเพียงแต่ว่าไวรัสมันเขาอันนี้งานวิจัยของศิริราชทำไวรัสมันหายไปจากไลนิ่งทั้งหมดของหมอภายใน1 วันวันรุ่งขึ้นคนไข้ก็เลยหยุดน้ำรั่วแต่ถ้าอิมมูนไม่ค่อยดีมันอาจจะอยู่2 วันรั่ว2 วันแต่ก็ไม่ค่อยตายนะคะคนที่ตายคือสตรองอิมมูนค่ะโอเคเราไปต่อกันนะสรุปหมอเข้าใจอิมมูนเรสปอนส์ต่อแบคทีเรียแล้วนะไม่มีอะไรเลยระบบของมันอันที่1แมคโครฟาจเจอแบคทีเรียก่อนแล้วกินแล้วก็หลังจากนั้นสั่งไซโตไคน์เรียก PMN ออกมาช่วยก็กินไม่หมดถ้ากินหมดเดนเดติกเซลล์ที่ถูกกระตุ้นก็จะจบโคลโนเอ็กซ์แพนชันของ T เซลล์ก็จะจบฮัลโหลโอเคโคลโนเอ็กซ์แพนชันของ T เซลล์ก็จะจบเช่นกันทุกอย่างที่เคยเพิ่มขึ้นมาจะตายนะคะคุณหมอเคยสงสัยไหมว่าเซปซิสเนี่ย PMN ขึ้นใช่ไหมแล้วหมอให้แอนติไบโอติกคนไข้ลงหมอ follow CBC วันรุ่งขึ้น PMN หายไหมยังอยู่สูงเหรอก็มันต้องลงดิลงไหมเคย follow ไหมวันนี้ 20,000 ฉีดเซปไตด์พรุ่งนี้ยังมีไข้ต่ำๆแต่อยากดู serial CBC หมอเคย serial CBC หรือเปล่า serial CBC มีความหมายมากถ้าหมอให้ยาแล้วคนไข้ยังไข้ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหมอเจาะดูไว้เขาขึ้นเรื่อยๆหมอเปลี่ยนยาได้แล้วมันสะท้อนเลยว่าแบคทีเรียไม่ตาย PMN มันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าหมอทรีตแล้วแบคทีเรียตายนะ PMN มันจะต้องลงเรื่อยๆเพราะ PMN มันมีอายุแค่24 ชั่วโมงถ้าไม่มีตัวสติมูเลตคือแบคทีเรีย PMN ที่ออกมาจะไม่มีไซโตไคน์เลี้ยงและตายหมดเลยวันเดียวโอเคนะจบดังนั้นแบคทีเรียอิมมูนเรสปอนส์ก็แค่นี้ค่ะฟาโกไซโตซิสมาก่อน PMN คีโมแท็กซิสมาช่วยถ้าเรื่องยังไม่จบ T helper จะออกมาแอนติบอดีจะออกมาและแมคโครฟาจก็จะดุขึ้นแค่นี้เองไม่มีอะไรอันนี้ก็ไปดูแล้วนะทีนี้อาจารย์อยากให้ดูไวรัสนะเราข้ามไปเลยแล้วกันไวรัสเป็นอีกระบบที่แบบยาก
When viruses infect a cell, the proteins produced in the cytosol by the virus can be degraded by proteasomes and transported into the ER through the TAP transporter. The presence of these peptides in the ER allows them to be loaded onto nascent MHC class I molecules and eventually transported to the surface of the cell, where they can be. Viruses are intracellular pathogens that infect cells of the body, in this example epithelial cells, usurping their biosynthetic machinery to produce new viral proteins. Degradation of virus proteins within the cell allows viral peptides to be displayed at the cell surface, bound to MHC class I molecules. CD8 T cells that recognize these MHC peptide complexes are activated and kill the infected cell. Having killed one cell, the T cell can move to a new target, kill that cell, and move on again. The killing process is initiated when the T cell receptor and CD8 together bind to an MHC class I molecule bearing a viral peptide, producing signals that activate the T cell. Cytotoxic T cells contain membrane vesicles, called cytotoxic granules, which package the proteins that kill target cells. The most important of these are a protein called perforin and a set of proteases called granzymes. These proteins are complexed with a scaffolding protein called sirglycin. Activation of the T cell causes the release of the content of these vesicles, delivering the proteins directly onto the surface of the target cell. Although the exact mechanism is not known, the perforin facilitates the delivery of the granzymes into the cytosol. At this point, the target cell is destined for death, and the T cell can migrate onwards to find a new target cell. The process of cell death initiated by the granzymes uses the same basic cellular machinery that gives rise to apoptosis. The granzymes target various cellular proteins that regulate apoptosis, such as BID and procaspase 3. The granzymes cleave BID, which in its truncated form causes cytochrome C to release from the mitochondria into the cytosol. Simultaneously, granzyme B activates procaspase 3, which in turn cleaves ICAD, the inhibitor of the caspase-activated DNase. The active DNase migrates into the nucleus, where it degrades the DNA, ensuring the death of the cell. โอเคหมอเห็นความต่างของแบคทีเรียกับไวรัสไหมคะเมื่อกี้แบคทีเรียเป็น extracellular organism ใช่ไหมคะมันมองเห็นไซส์มันใหญ่พอควรเนาะมันจะรู้ว่าอุ๊ยอันนั้นเป็นแบคทีเรียแล้วมันใช้วิธีเอาแมคโครฟาจกินเอา PMN กินแล้วถ้ากินเร็วไม่พอมันก็จะส่ง T helper cell กับแอนติบอดีมาช่วยแอนติบอดีนี่มันเหมือนฮุกอะค่ะหมอเขาเรียกว่า opsonization เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคือผิวแบคทีเรียเรารู้ว่าลื่นอย่าง Haemophilus หรือ Stem pneumo นี่ลื่นพอมันฮุกด้วยแอนติบอดีปุ๊บเนี่ย PMN กับแมคโครฟาจมันจะเกี่ยวเร็วนี่คือคอนเซปต์ธรรมดาด้วยศัพท์ประหลาดที่เรียกว่า opsonization เป็นศัพท์ต่างดาวตอนนี้เข้าใจยังคือคอนเซปต์มันไม่ได้ยากมากมันแค่นั้นแต่ถ้าเป็นแล้วก็ขบวนการที่ฆ่าแบคทีเรียเนี่ยแล้วเวลา PMN ตายเนี่ยมันทำให้เกิด tissue inflame อย่างรุนแรงการตายของเม็ดเลือดขาวนั้นน่ะเป็นการตายแบบไม่ดีเหมือน blast นะมาดูไวรัสบ้างไวรัสเนี่ยตอนเข้ามาร่างกายไวท์เซลล์ไม่มีทางเห็นเลยหมอเหมือนที่พื้นนี่มีเชื้อโรคหมอเห็นไหมถ้าอาจารย์เอากล้องจุลทรรศน์มาส่องที่เก้าอี้เนี่ยหมอจะอาจจะนั่งไม่ลงมันมองไม่เห็นจริงมันคงเยอะมากอะแต่เราไม่เห็นเราเลยไม่กลัวทีนี้มันรู้อีกทีตอนมันอินเฟคเซลล์ไปแล้วอย่างเฮปาไตติส B อย่างเงี้ยรู้อีกทีก็คือเข้าไปในเซลล์แล้วเซลล์กับเซลล์จะกินกันยังไงกินได้ไหมคะหมอกินเพื่อนข้างๆได้ไหมหมอเก็บมือถืออาจารย์ใส่กระเป๋ากลับบ้านได้เดี๋ยวหมอเอาเพื่อนข้างๆใส่กระเป๋ากลับบ้านได้ไหมกินได้ไหมก็ไม่ได้มันใหญ่เท่ากันแล้วหมออยากจะทำลายคนข้างๆหมอทำไงคะวางยาค่ะคือมันตัวเท่ากันนะคะมันเลยปล่อยแกรนไซน์ก็ยาพิษนี่แหละค่ะยาพิษอะค่ะฉลาดไหมคะหมอไซโตท็อกซิกทีเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้ๆใครแล้วมันแอคทีเวตมันจะปล่อยเพอร์ฟอรินกับแกรนไซน์เข้าไปแล้วเซลล์นั้นจะอะพอปโทซิสความเก่งของมันคือมันคอนโทรลเดทแบบไม่มีอินฟลามเมชันเลยหมอเฮปาไตติส B
infect อาทิตย์แรก SGOT-PT ขึ้นอาจารย์ขอบอกนะคะไม่ใช่จากไวรัสจากไซโตท็อกซิกทีเดงกีเวลาหมอแย่ไม่ได้จากไวรัสนะคะจากไซโตท็อกซิกทีเพราะฉะนั้นเราได้ไซโตท็อกซิกทีมาปริมาณมากที่สุดประมาณ day 4เพราะฉะนั้นคนไข้เลยช็อก day 4พร้อมเซลล์ของเราหายไปด้วยแถบหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำงานกันใหม่อันนี้ก็เช่นกันความต่างก็คือมันตายแบบ apoptosis หมอดูสิจริงๆแล้วถ้าอิมมูนไม่ดีนะติดเป็น chronic hepatitis B ไม่เห็นตายวันนี้เลยอยู่ไปได้อีกเป็นปีอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆไวรัสมันทำลายเซลล์ของเราทีละน้อยไม่ตายอิมมูนดีตายเร็วอิมมูนไม่ดีติดไวรัสที่ตายช้าค่ะเพราะว่าไวรัสอ่ะเก็บเราเป็นโรงงานมันไม่ฆ่าเราทันทีมันไม่เหมือนแบคทีเรียมันกินโต๊ะจีนเราตายแบบในอาทิตย์เดียวเพราะว่าเนื้อเราเน่าหมดแต่ว่าไวรัสอะค่ะพอมันเข้าไปในเซลล์หมอมันอาศัยพวกไลโบโซมอาศัย DNA ของมันเอา DNA ของมันแทรกไปในนิวเคลียสของเราแล้วก็ผลิตโปรตีนด้วยเครื่องมือของเราทั้งหมดแล้วเป็นวิริออนตัวใหม่หลุดออกมามันจะเก็บเราไว้นานที่สุดค่ะหมอมันไม่ฆ่าเราวันนี้ chronic hepatitis B อยู่ได้เป็นปีค่ะหมอกว่าตับจะวายก็เป็นหลายเดือนหลายปีก็คือทุกครั้งที่มันไวรัสมันออกจากเซลล์หมอแตกตายแล้วมันก็ไปอินเฟกเซลล์ข้างๆมันกินทีละน้อยแต่ถ้าอิมมูนหมอดีนะคะมันตายราบทันทีเลยเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบางทีเราตายจากอิมมูนนั่นแหละแต่ถ้าอิมมูนเราไม่ดีสุดท้ายเราก็ตายอยู่ดีนะอันนี้หมอจะเห็นความต่างแล้วนะจริงๆวิธีคิดก็คือมันเป็นอินทราหรือมันเป็นเอ็กซ์ตร้าอินเฟคชันแค่นั้นเองมันเป็นเอ็กซ์ตร้าเซลลูล่าอินเฟคชันส่วนใหญ่มันเป็นแบคทีเรียไวท์เซลล์เราตัวประมาณ7ไมครอนแบคทีเรียตัว 1-2 ไมครอนมันใช้วิธีนี้เพราะไซส์7กิน1กินได้กินเร็วก็หายกินช้าก็ตายไวรัสหน่วยเป็นนาโนไซส์เล็กกว่าไวท์เซลล์เป็นพันชาตินี้ก็มองไม่เห็นต้องอินเฟคในเซลล์แล้วพรีเซนต์แอนติเจนของมันคือโปรตีนที่เปลือกของมันบน MSC class 1 บนผิวเซลล์ที่อินเฟคให้ไซโตท็อกซิกทีมันรู้ว่าอินี่อินเฟคไปแล้วไซโตท็อกซิกทีมาเห็นแล้วมันจะเข้าไปล้วงในเซลล์ได้ยังไงมันก็ไม่ได้มันก็เลยปล่อยแกรนไซม์ฆ่ามันเลยทั้งเซลล์นี่คือวิธีจัดการกับอินทราเซลลูล่าออร์แกนิซึมไวรัสยังไม่น่ากลัวค่ะหมอ TB ต่างหากน่ากลัว TB นี่เก่งมากเลยนะเป็นแบคทีเรียฝีมือขั้นสูงเพราะว่าแมคโครฟาจเป็นตัวหลักที่กินค่ะแต่กินเข้าไปแล้วไม่ตายอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นปีเลยเนาะแล้วทำไงอ่ะอินทราเซลลูล่าลิมโฟไซต์เลยมาล้อมเป็นแกนูโลมาอยู่กันอย่างนั้นแหละค่ะยา TB ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบอกเข้าใจหรือยังว่าทำไม TB มันถึงกลายเป็น MDR มันโดนยามันไม่ตายมันอยู่ข้างในแมคโครฟาจมันแอตแทกมันฉลาดพอๆกับเอดส์ HIV เนี่ยแอตแทก CD4 คนไข้เลยติดแบคทีเรียกราวรูดเลยรวมถึง CD4 เนี่ยคอนโทรลไซโตท็อกซิกทีก็เลยติดไวรัสมากราวรูดแล้วก็ติดฟังกัสด้วยแต่ว่า TB แอตแทกที่แมคโครฟาจกินแล้วไม่ตายก็แมคโครฟาจวิ่งไปไหน TB ก็หลุดออกมาเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าหลุดมาได้ยังไงเป็นเซลล์ข้างๆThis mammalian cell has been infected with pathogenic Listeria monocytogenes. These bacteria move throughout the cytosol by recruiting host cell actin, which polymerizes and pushes them forward, producing a comet's tail in their wake. These bacteria can also form actin comet tails and move in cell extracts. Here, the bacteria are expressing the green fluorescent protein, and actin is labeled red with a fluorescent dye. Whenever a bacterium is pushed into the plasma membrane, it creates a temporary protrusion and is then bounced back to continue its random path.
Occasionally, instead of being bounced back, the protruding cell membrane and the listeria within it are phagocytosed by another cell. When this occurs, the listeria bacterium is able to break through both sets of cell membranes and enter the cytosol of its new host cell. Once in the cytosol, the listeria is able to replicate rapidly. In this way, the bacterium can spread from cell to cell without ever entering the extracellular fluids, effectively hiding from the antibody response. multinucleated giant cell คือแมคโครฟาจที่มันอินเฟกหลายตัวมันรวมกันมันเลยมีหลายนิวเคลียสแล้วมันก็อยู่เป็นคิงด้อมไม่ตายร่างกายก็ได้แต่ส่งทีเซลมาล้อมหมอก็เลยได้แกดูโลมาเป็นก้อนในลิมโนดเข้าใจยังเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรียนอิมมูนเรสปอนส์เรียนอย่างนี้ง่ายกว่าคือเรียนว่าร่างกายคิดยังไงหนึ่งง่ายที่สุดถ้าอยากไปทบทวนร่างกายคิดยังไงกับเอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ออร์แกนิซึมสเตปนิวโมฮีโมฟิลูสซัลโมเนล่าเยอะแยะไปหมดที่หมอนั่งรักษาอยู่ที่วอร์ดนี่แหละและยามที่ PMN หมอน้อยหมอก็เตรียมใจไว้ได้เลยค่ะว่ามันจะมามันไม่ได้มาแต่เอ็กซ์ตราเซลลูลาร์ค่ะเชื้อราตัวเล็กๆเช่นแคทริด้ามาด้วยโอเคไหมใครอยู่วอร์ดเนี่ยเวลาให้เคโม2 อาทิตย์ถัดมา PMN เหลือ0หมอเป็นไงคะแขกมาเยี่ยมเต็มเลยค่ะคนนี้ก็วิ่งกันพรีเซปซิสธรรมดาค่ะป้องกันยังไม่ได้บางทีเขาก็ล้างบาวด้วยไฮซิโปสักพักเชื้อก็ดื้อหมดก็แล้วแต่โปรโตคอลเต็มไปหมด prevention มันก็เวิร์กบ้างไม่เวิร์กบ้างหมอก็ภาวนาให้ PMN มันกลับมาแล้วกันอาจารย์จะบอกให้คุณหมอที่ดูเฟบไบล์เป็นโทรปีเนียจงภาวนาให้ PMN มันขึ้นทุกวันถ้าหมอ PMN เป็น0หมอก็ทรีตไปเถอะวอร์ดก็ยุ่งใส่สเก็ตกันอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นยาที่ช่วยตัวหนึ่งก็คือ GCSF แต่อาจารย์องโคก็ไม่อยากให้เขาอุตส่าห์กดเซลล์ให้เหลือน้อยเพราะเขาฆ่าเซลล์มาลิกแนนมันอยู่ที่บาลานซ์แล้วล่ะว่าเราจะเลือกอะไรเสี่ยงกว่ากันระหว่างลิวคีเมียคอนโทรลไม่ได้หรือว่าองโคคอนโทรลไม่ได้กับเซปซิสถ้าหมอเข้าใจเบสิกไซน์หมอจะทรีตคนไข้บนวอร์ดง่ายขึ้นหมอจะเซอร์ไวแลนซ์หาไปเรื่อยๆทีนี้พอเรื่องไวรัสเมื่อกี้ก็บอกแล้วมันเป็นโหมดของ intracellular organism นะคะร่างกายเราจะ detect ว่าเซลล์นี้ติดผ่านทาง MSC class 1 และ class 2 เท่านั้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านี้ organism ตายเซลล์หมอตายด้วยถ้าหมอได้คนไข้ที่เป็น intracellular organism หมอจงภาวนาให้เซลล์ในร่างกายของคนไข้อย่าติดเชื้อเยอะถ้าอิมมูนหมอสตรองเมื่อไหร่อวัยวะมันจะพังขอให้อิมมูนทำงานเป็น steady state ค่อยๆฆ่าแบบร่างกายทนได้เพราะฉะนั้นคนไข้เดงกีของหมอก็เลยมีแบบไข้ลงธรรมดาเพราะว่าลิเกจน้อยกับไข้ลงปุ๊บช็อกปั๊บเพราะมันรั่วทุกที่พร้อมกันเข้าใจคอนเซปต์นี้ยังซึ่งหมอเดาได้จาก1ดูท่าทางสตรองอิมมูนไว้เขาลงเยอะเนี่ยน่ากลัวสุดๆเพชรเลดหายไปเยอะนะเทน้ำเท่าไหร่ไม่ค่อยขึ้นถ้าจะลำบากคนนี้เฝ้าดีๆนี่เราเอาแบบแอปพลายใช้ได้จริงๆคอนเซปต์ของ Immune Response เนี่ยอาจารย์ว่าพอสรุปแล้วมันก็มี Extra กับ Intra แต่พอเราเรียนนะจ๊ะ T cell B cell Phagocytic Complement รู้เรื่องไหมมันงงมันไม่รู้ใช้ยังไงแต่หมอเห็นไหมว่าถ้าเราเรียนจากเชื้ออาจารย์อยากจะให้หมอเริ่มกลับไปเรียนอิมมูโนจากเชื้อแล้วหมอจะรู้ว่ามันใช้ทุกอย่างที่มันช่วยให้ร่างกายกำจัดออร์แกนิซึมได้เพราะจริงๆสุดท้ายมันจะมิกซ์ค่ะนะ TB เริ่มจากฟาโกไซโตซิส
กี้เนี่ยอาจารย์พูดไปถึง cytotoxic activation เป็น day ซึ่งมันเป็น specific ถูกไหมคะจริงๆไวรัสก็มี innate หมอเคยได้ยิน interferon ไหมหมอสงสัยไหม interferon มันทำงานยังไงมันเป็น innate ของไวรัสเลยนะคะคือวันเนี้ยหมอไปดูคนไข้เด็กและช่วงนี้ RSV ระบาดเด็กก็ไอใส่หน้าหมอแบบกระจายเลยอะ RSV ก็ตกบน epithelium ของหมอ epithelium ของหมอยอมให้ไวรัสแทรกเข้าไปในเซลล์แต่ว่าหมอไม่เป็นหวัด RSV ในผู้ใหญ่จะเป็น common cold เหตุใดถึงเป็นเช่นนั้นเพราะเรามี interferon ค่ะ When a cell is infected by a virus, the virus enters the cell and produces structures that are not found in uninfected cells. The presence of this viral material signals the cell to produce interferon. The interferon moves out of the cell and attaches to receptors on nearby cells of the same type. The cell that produces the interferon is unable to save itself. The virus replicates in this cell and then moves out to infect nearby cells. The nearby cell that already has interferon bound to its surface responds in several ways, including production of enzymes that degrade messenger RNA and prevent protein synthesis. Thus, a virus can attach and enter the cell, but completion of the viral replication cycle is prevented. When a cell is infected by a virus, innate ของไวรัสก็มีเป็นระบบน้ำก็คือ interferon หลั่งจากเซลล์อะไรก็ได้ที่ infect ไวรัสไป protect เซลล์ข้างๆโอเคไหมคะระบบ specific ซึ่งต้องการเป็นวันก็เป็น cytotoxic T ดังนั้นเนี่ยเราเปรียบเทียบ viral immune response กับ bacterial immune response ที่เป็น extracellular ได้ง่ายๆระบบ innate ของฝั่งนี้เป็น interferon แล้วก็การกินแบบ non-specific ใช้ NK cell การทำลายแบบ non-specific ฝั่งของแบคทีเรียเนี่ยใช้ macrophage กับ PMN พอฝั่ง viral immune response เนี่ย adaptive เนี่ยที่เป็นวันต้องไปทำ clonal expansion ใช้ cytotoxic T หรือ CD8 ลักษณะคือฆ่าเซลล์ทั้งเซลล์แบบ apoptosis ฝั่งนี้แบคทีเรียเนี่ยใช้ helper T cell กับ antibody นะแล้วก็ทำให้เกิดการ phagocytosis ที่เร็วขึ้นแต่เป็นอิมมูนแบบ strong บางที PMN กินมากๆมันก็ตายยิ่งเร่งบางทีก็เป็นหนองใหญ่เพราะฉะนั้นสองฝั่งจะตายต่างกันอันนึงตายแบบรุนแรงนะอันนึงตายแบบเงียบๆแต่ว่า
เป็นไวรัสไม่มีทางรู้หรอกมันแทรกเข้ามาแล้วมันถึงรู้ตอนมันติดในเซลล์วิธีกำจัดมือกำจัดทั้งเซลล์ไปเลยเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นพระเอกจริงๆคือไซโตท็อกซิกทีเพราะตัวอื่นปล่อยแกรนไซม์ไม่ได้แค่นี้หมอก็เข้าใจแล้วใช่ไหมทำไมไวรัสถึงเป็น CDA แล้ววิธี recognition ขึ้นกับสิ่งที่เรียกว่า MSC class 1 molecule ไซโตท็อกซิกทีทำงาน recognition protein ผ่าน MSC class 1 T helper recognition pathogen ผ่านทาง MSC class 2 แค่นี้แหละทำไมเป็น1เป็น2มันเป็นเบอร์เดียวกันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าจะเลือกใครมาทำงานหมอคิดง่ายๆมันเป็นเบอร์เดียวกันไม่ได้แค่นี้เองนะจบส่วน extra cellular ก็หมอก็กินไปดีมีฟาโกไซต์ก็กินไปมีเทนก็กินไปกินช้าก็ส่ง antibody มาฮุกกินช้าก็ส่ง complement มาฮุกจบนะคะส่วนไอ้นี่ก็ลุมกันลูกเดียวทีนี้นะเราเรียน immune response ปกติมาแล้วเราเรียน abnormal มากกว่าเรียน cancer ดีกว่าวิดีโอสวย Produced with exclusive support from Bavarian Nordic and Dendrion. หมอควรจะดูอันนี้เพราะว่าเป็นการรักษาแคนเซอร์ในอนาคต Throughout our lives, the cells in our body grow and divide. But when cells start dividing and spreading uncontrollably, they become cancerous. There are more than 200 different types of cancer, and scientists are continually developing and testing new ways to treat them. Most cancer therapies involve drugs designed to kill the rapidly dividing cells. This is what chemotherapy does. But there is a different approach called immunotherapy. Immunotherapy uses the body's own immune system to fight cancer. This involves activating immune cells and getting them to recognize the cancer tissue as different from normal body cells. This isn't easy, but recently the field has had some success. The FDA has approved several new drugs, and with more drugs in clinical trials, some say we are entering a new era of anti-cancer immunotherapy. The idea goes back to the late 19th century, to an American surgeon named William Coley. He injected bacteria into tumours and watched them shrink. The bacteria, it seemed, were provoking an immune response. But our immune system is highly complex, and for most of the 20th century, scientists struggled to turn Coley's observationแต่มันเป็น first step ถูกไหมคะเป็น first step ของการเรียกเซลล์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์คือยังไงก็ได้หมอทำให้อิมมูนตัวเองเนี่ยมาสนใจว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำลายแล้วแคนเซอร์เซลล์มันก็สะท้อนสิ่งที่จันพูดว่ามันเป็นอิมมูนดีเฟกต์เพราะเซลล์มันโตเร็วขนาดนี้ร่างกายดันมองไม่ออกว่ามันผิดปกติแล้วเดี๋ยวหมอมาดูนะว่าเวลาแคนเซอร์เซลล์มันหลบยังไงinto effective cancer treatments. But after decades of learning about the immune system, a variety of immunotherapies are finally making their way to the clinic. We can divide them into 4 general strategies: non-specific immune stimulation, adoptive cell transfer, immune checkpoint blockades, and vaccination strategies. The first, non-specific immune stimulation, is used to give a general boost to the immune system in vivo. To do this, some of the many cells that make up the immune system, such as these antigen-presenting cells, need to be activated. Researchers can do this by injecting molecules that bind to receptors in the cell membrane. The activated cells then alert other immune cells, such as these T cells. T cells are the main players in the fight against cancer. When activated, they can attack and kill tumour cells. For full activation,
small cell signaling molecules called cytokines are needed. Two cytokines, interferon alpha and interleukin 2, have been developed as drugs and approved for use against some forms of cancer, including melanoma. Another way to stimulate immune cells in vivo is to inject bacteria, like William Coley did. This has led to a rather surprising use of the BCG vaccine. BCG is normally given to children as protection against tuberculosis, but scientists have found that the weakened bacteria in the vaccine can also help patients with bladder cancer. The bacteria appear to cause inflammation, which increases the number of immune cells around the cancer, helping them to home in on their target. Not Non-specific immunity can also be achieved by removing so-called immune checkpoint blockades. These blockades normally dampen down the immune response to prevent collateral damage to healthy tissue. But to fight cancer, scientists need to remove some of these blockades to make the immune response stronger. The antibody ipilimumab, also known as Yervoy, targets a blockade molecule called CTLA-4. It got FDA approval for patients with advanced stage melanoma in summer 2011, and it's being tested for several.
several other types of cancer. Activating immune cells inside the body can be difficult, but the next strategy, adoptive cell transfer, combats this by extracting the immune cells from the patient and activating them outside the body. It enables researchers to specifically target the cancer tissue. One approach is to take immune cells directly from the tumour. It's difficult to extract enough cells, but the advantage is that the cells have already learnt to recognise the tumour. Taking cells from the blood is much easier, but then you've got to use genetic engineering to arm them with tumour-specific receptors. Either way, the cells are activated using cytokines and then multiplied in Petri dishes before being reintroduced to the patient. At the moment, this approach is experimental. The fourth strategy uses vaccinations. Unlike the BCG vaccine that we mentioned earlier, and which targets the immune system in a general way, these vaccines are used to direct immune cells very specifically to the cancer tissue. Several viral vaccines have shown promising results in clinical trials. For example, a weakened version of the herpes simplex virus, modified to produce an immune-stimulating factor, is being developed for melanoma and head and neck cancer. It's also possible to vaccinate with a patient's own tumour cells. Some cells are extracted,โปรตีนที่ activate T cell ใส่เข้าไปในเฮอร์ปีไวรัสแล้วเอาเฮอร์ปีไวรัสฉีดเข้าไปในเราแล้วเฮอร์ปีไวรัสมันก็จะ express โปรตีนที่กระตุ้น T cell ของเราที่มัน carry ลักษณะ specific ต่อ tumor antigen ของเราแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันก็เข้าไปจัดการนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องดีไซน์เป็นแบบ tailor made ถูกไหมอันที่หนึ่งหมอติด tumor อะไรอันที่สองพวกเนี้ยมันก็จะต้องเอายีนใส่เข้าไปเพื่อให้เวลาร่างกายเรา infect ด้วยไวรัสเรา express โปรตีนนั้นออกมาแล้ว express เสร็จเนี่ย clonal expansion ของ T cell มันก็จะเกิดขึ้นสมมุติมันฉีดไปใน muscle หมอ muscle ตรงนั้นจะ express tumor โปรตีนค่ะเขาเรียกว่า DNA วัคซีนพวกเนี้ยแต่ตรงนี้ไม่ได้เป็น tumor นะหมอ tumor อยู่ในท้องแต่ T cell วิ่งทั่วร่างกายก็ไปทำให้ tumor เล็กลงคือตอนนี้มันมีความซับซ้อนเรื่องการรักษาเยอะอาจารย์เลยว่าหมอรู้ไว้บ้างพอเป็นคอนเซ็ปต์ก็พอแต่ถึงตอนที่จะขายเนี่ยมันจะเหลือไม่กี่ตัวเพราะมันเฟลไประหว่างทางเมื่อกี้ไม่รู้หมอฟังทันไหมตระกูลคา T cell เนี่ยตอนนี้ก็ promising มากคือเอาเลือดคนไข้ออกมาค่ะหมอแล้วก็ stimulate ให้มันดุในเพลทเลยค่ะแล้วก็เอามาฉีดเข้าไปในเรามันจะต่างจากเมื่อกี้นะจ๊ะเมื่อกี้เราเอาไวรัสใส่โปรตีนที่เราต้องการแล้วเอาไวรัสฉีดไปในเรามัน infect muscle cell เรา muscle cell เราจะเป็นตัวผลิตแอนติเจนตลอดเวลากระตุ้น T cell และตรงนี้ก็มี tumor T cell ก็ไปจัดการ tumor โดยกระตุ้นจากตรง muscle cell อันนี้เรียกว่าเป็น active นะคา T cell extract T cell จากเลือดคนไข้มาเลี้ยงในจานในห้องแลบใส่โปรตีนเข้าไปให้มันแบ่งใส่สารเข้าไปให้มันดูแล้ว harvest มันออกมาฉีดไปในหมอตรงนี้กำลังทำอยู่นะเมืองไทยก็ extract เขาเรียกว่าตระกูลทำให้มันดูคา T cell เขาฉีดแบบคือจะพูดตรงๆ